วันนี้พามาชมนะครับ Honda CBR 650F Minor Change LED สวัสดีครับ YouTube Channel D Big Bike หรือร้านที่เจริญยนต์นะครับซื้อขายและเป็นรถ Big Bike มือ 2วันนี้พามาชมใช้คำว่าคันแรกของร้านอีกแล้วคันแรกของร้านอีกแล้วนะครับเมื่อประมาณ3 เดือน 2-3 เดือนก่อนได้เห็น CB 650F ที่เป็นโฉมปัจจุบันนะครับเข้ามาผมก็จากการทำคลิปให้เรียบร้อยแล้วคลิปนั้นก็ดูยอดวิวหลายแสนวิวเหมือนเดิมนะครับวันนี้ได้มาละกับเจ้าตัว CBR 650F โฉมปัจจุบันนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าที่ร้านถ้าเป็นโฉมเก่าตอนนี้ยังยิ่งกว่าทองอีกรถมาไวไปไวจริงๆเลยใครที่ติดตามกันนะครับหลายคนถึงขนาดว่าอยากจะมัดจำไว้เลยได้ไหมบอกอย่าเพิ่งมามัดจำรถยังไม่มาอย่าเพิ่งเอาเงินมาฝากผมนะครับทิ้งแค่เบอร์โทรศัพท์ไว้กับเซลล์ก็พอแล้วเดี๋ยวมีรถเข้ามาเดี๋ยวเขาจะโทรแจ้งเองซึ่งมันก็เลยมาไวไปไวอย่างที่เห็นนะครับนั่นคือโฉมก่อนหน้านี้แต่คันนี้เป็นโฉมปัจจุบันใหม่มากรถไม่กี่เดือนอีกแล้วนะครับใหม่ตอนนี้ 7,000 โลได้มาก็ตื่นเต้นอยากมาทำให้ทุกคนดูเหมือนเดิมนะครับผมนี่ยังไม่ให้ถ่ายรูปลงเว็บนะครับเดี๋ยวมันจะไปก่อนเดี๋ยวจะทำคลิปไม่ทันวันนี้เลยดึงออกมาล้างเสร็จเรียบร้อยดึงออกมาทำก่อนเลยนะครับยังไม่เอาไปร้านใหม่เลยพามาดูก่อนนะครับเจ้าตัว CBR 650F นะครับ Minor Change คันหน้านี่หลายคนต้องบอกว่าทำไมถึงใช้คำว่า Minor Change ทำไมไม่ถึงใช้คำว่าโฉมใหม่ Minor Change มันก็คือมีการปรับเปลี่ยนโฉมเล็กน้อยเมื่อเทียบกับโฉมก่อนหน้านี้นะครับก็แล้วแต่จริงๆเรียกโฉมใหม่ก็ได้แต่มันไม่ได้แบบเปลี่ยนแบบเต็มทั้งคันอะไรขนาดนั้นยังคงเป็นพื้นฐานที่ยังใกล้เคียงกันในตัวเก่าหรือปี 13-16 นะครับซึ่งพื้นฐานยังคงใกล้เคียงกันแต่มีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะครับว่ามันมีอะไรแตกต่างจากโฉมเก่าหรือว่าโฉมก่อน Minor Change กันบ้างบางคนก็เรียกโฉมใหม่บางคนก็เรียก Minor Change นะครับบางคนก็เรียกว่าโฉม LED ซึ่งใน Honda ปีประมาณสักปลาย 16-17 จะเห็นว่าหลายรุ่นนะครับทำไมถึงใช้คำว่า LED เพราะไฟหน้าโดดเด่นที่สุดในเกือบทุกรุ่นเลยก็ได้ไม่ว่าจะเป็นตัวตระกูล CBR 500R CB 500X หรือแม้กระทั่ง CB พื้นฐานยังคงคล้ายกับตัวเก่าเครื่องยนต์ยังคงคล้ายกับตัวเก่าแต่ตัวที่คนส่วนใหญ่จะแยกง่ายที่สุดนะครับนอกจากสีก็คือเรื่องของไฟหน้าตัวปีตั้งแต่13 14 15 16ยันก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นปี17หลายคนจะทราบกันดีว่าเหมือนกันทุกอย่างต่างกันแค่เรื่องของสีแต่ละปีเท่านั้นเองแต่ในตัว17ก็คือนอกจากสีใหม่ขึ้นมาก็มีเรื่องไฟหน้าด้วยอันนี้คือหน้าตาภายนอกนะครับที่เราดูกันนอกนั้นไม่ว่าจะเป็นถังช่วงท้ายหรือหลายๆอย่างยังคงคล้ายกันในตัวโฉมเก่าซึ่งนะเจ้าตัวไฟหน้า LED นี่ก็ดูแล้วพรีเมียมและดูล้ำสมัยขึ้นนะครับซึ่งบางคนบอกว่าบอกคันนี้เปลี่ยนแค่ไฟหน้ากับสีเท่านั้นเองจริงๆไม่ใช่มันยังมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับที่เปลี่ยนมากกว่าโฉมเก่าแต่ผมว่ากลับดีนะการที่ Honda เนี่ยลากโฉมนั้นมาหลายปีเหมือนกันแล้วพอมาเป็นโฉม17นึกว่าจะแบบว่าเป็นโมเดลใหม่เลยเหมือนอารมณ์แบบนินจา650นะครับ09ถึง2011พอเป็น12ก็เปลี่ยนโฉมทั้งคัน17มาใหม่ก็เปลี่ยนโฉมทั้งคันเปลี่ยนชนิดว่าโครงเครื่องทุกอย่างแทบจะเปลี่ยนหมดเครื่องอาจจะเป็นสไตล์ที่คล้ายเดิมแต่ก็ยังคงเปลี่ยนนะครับแต่ในตัว CB นี่ถือว่าลากโฉมมานานทำให้ Minor Change ในที่นี้ทำให้ตัวโฉมเก่ามันก็เลยยังดูรู้สึกว่ายังไม่ตกรุ่นเท่าไหร่อย่างที่ผมบอกครับถ้าสำหรับร้านผมไม่ว่าจะโฉมใหม่หรือโฉมเก่าโฉมใหม่คันนี้คันแรกยังวัดไม่ได้แต่โฉมเก่านี่ยิ่งกว่าทองอีกเพราะว่ามาปุ๊บไปปั๊บภายในวันทุกทีแล้วมาดูกันนะครับจุดเล็กๆน้อยมีอะไรบ้างจุดแรกคือไฟหน้าอย่างที่เห็นไปจุดที่2คือเรื่องเครื่องยนต์จากที่ผมมองเลเยอร์นะครับแม้กระทั่งฝาเครื่องอะไรหลายๆอย่างรายละเอียดนะไส้ในจากที่ไปเช็คมารู้สึกก็ยังคงใช้ตัวเดิมนะครับเพียงแต่มีการเหมือนน่าจะเป็นการแฟดกล่องหรือเปล่าเพื่อให้แรงม้ามันเยอะขึ้นในที่นี้ก็คือจากตัวเก่าในโฉมแรกแรงม้าสูงสุดอยู่ที่87ตัวณ 11,000 รอบนะครับแต่ในโฉมนี้อยู่ที่ 89.9 ตัวณรอบแรงม้าสูงสุดก็อยู่ที่ 11,000 รอบเหมือนกันก็คือแรงม้าเยอะขึ้นแต่ดูจากน่าจะอันนี้ผมคิดเองนะครับหรือว่าถ้าใครรู้มามากกว่านี้เมนเข้ามาบอกผมทีใต้คอมเมนต์ได้นะครับแต่จากที่ดูเลเยอร์น่าจะเป็นเครื่องตัวเดียวกับตัวเดิมแหละแต่น่าจะมีการรีแมปหรือแฟดกล่องใหม่อะไรหลายอย่างทำให้แรงม้ามันเยอะขึ้นนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างในเรื่องเครื่องนะครับไม่เชิงว่าจะหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะเลยมีการแตกต่างเรื่องสีนะครับซึ่งสังเกตดูเสื้ออะไรข้างในเป็นสีดำแต่จะมีเรื่องของตัวฝาชามคัดฝาวาล์วนะครับรวมถึงฝามัดจานไฟที่มีการเปลี่ยนเป็นสีทองนะตัว CB Naked ก็เปลี่ยนอารมณ์นี้เหมือนกันคือแบ่งชัดเจนเลยนะครับอารมณ์เหมือนในถ้าเป็นเทียบกับดูกติก็คือถ้าเป็นตัวพันนิกาเล่ถ้าเป็นตัวใหญ่พวก1199 1299ก็จะเป็นแข็งทองนะครับตัวถ้าเป็น899 959ก็จะเป็นแข็งเงินนะครับก็จะแยกกันสีแต่หน้าตาเลเยอร์มองข้างนอกขนาดเดียวกันแล้วต่อมาจุดเรื่องถ้อยเสียนะครับสังเกตว่าเลเยอร์ถ้อยเสียมีการปรับเปลี่ยนไป
บางคนบอกเปลี่ยนแค่ฝาครอบจริงๆเห็นก็ว่ามีการปรับเปลี่ยนให้ไส้ในมันรองรับมาตรฐานในเสียงที่สูงขึ้นนะครับสังเกตว่าท่อเนี่ยตัวใหม่จะเป็นอีกทรงหนึ่งซึ่งทรงเก่าก็คล้ายๆกันแต่นะตัวท่อนี้ตัวนี้กับตัวเก่าก็จะคนละตัวนะครับซึ่งหลักๆก็เครื่องแรงม้าเพิ่มขึ้นมา 2.9 ตัวหรือ3ตัวประมาณนะครับกับท่อเสียที่เลเยอร์เดินใหม่เพื่อรองรับมาตรฐานในเสียงที่สูงขึ้นต่อมาอีกจุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับคือเรื่องของโชคเนี่ยตัวนี้เป็น41มิลเหมือนเดิมแต่ไส้ในนะครับไส้ที่อยู่ด้านในตัวนี้เขาใช้คำว่าเป็นตัวไส้ดูโอซึ่งเจ้าตัว CB และ CBR ของ 50F เป็นโชคของโชว่านะครับโชคหน้าเขาเคลมว่านะตัวนี้หนึบขึ้นแต่ส่วนตัวจากที่ผมลองไปวิ่งบนท้องถนนยังเป็นอารมณ์ที่รู้สึกว่ายังจับไม่ถูกขนาดนั้นนะครับแต่น่าจะรู้สึกได้ถ้าเกิดบางคนอารมณ์แบบใช้ในสนามพลิกไปพลิกมานี่ผมยังไม่ได้ลองนะครับแต่คิดว่านะตัวไส้โดยหลักการมันน่าจะหนึบขึ้นแต่โอเคมันก็ไม่ได้กระด้างตอนแรกผมคิดว่ามันจะกระด้างขึ้นหรือเปล่าส่วนตัวเทียบกันก็ยังไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะครับนอกนั้นโดยรวมหน้าปัดเรือนไม้หรือถังหรือแม็กต้องใช้คำว่ายังคงคล้ายกันในโฉม 13-16 นะครับก็ถึงเรียกว่าไมเนอร์เชนเพราะว่าการปรับเปลี่ยนหลักๆก็อย่างที่ผมบอกไฟหน้าโดดเด่นที่สุดแล้วก็เครื่องยนต์ที่แรงม้าเพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วก็ถ้อยเสียที่ต่างไปกับโชคนะครับนอกนั้นยังคงคล้ายกับตัวเก่าผมเข้าไปดูแล้วกันความสูงนะครับคันนี้เหมือนขาผมจะลงมาเต็มหน่อยแต่ก็ยังไม่ถึงประมาณเต็มเท้านะครับเพราะว่าข้างหน้ามีการโหลดลงมาประมาณนิ้วเกือบนิ้วได้แต่ส่วนตัวก็สไตล์ Honda เนี่ยมันอารมณ์เป็นรถที่เขาเซตออกมาให้เฟรนลี่กับยูเซอร์แล้วไม่ได้แรงบือหวาจนมือใหม่ขับแล้วกลัวนะครับแต่บิดกระแทกคันเร่งมารู้จังหวะรู้ล่อมามันก็มาแบบตอบโจทย์การเดินทางบนท้องถนนนะครับไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือวิ่งต่างจังหวัดซึ่งกำลังผมพูดได้เลยว่าเหลือถ้าไม่ได้เป็นพวกสายฮาร์ดคอร์ต้องแบบแรงม้าทะลุหลายร้อยตัวอะไรขนาดนั้นนะครับถามว่าพูดถึงการใช้งานทั่วไปแล้วก็ถามว่าเหมาะกับมือใหม่ไหมบางคนบอกว่ามือใหม่ยังไม่น่าจะขี่ตัวที่ว่าคลาส600นะน่าจะเริ่มจาก300แต่ส่วนตัวผมว่านาตระกูล CB CBR เนี่ยเป็นรถที่มันไม่ได้แรงบิดมากระโชก65จนน่ากลัวขนาดนั้นนะครับด้วยกำลังกับสไตล์ในที่ทำออกมาได้ขับง่ายเราไม่ต้องปรับตัวเข้าหารถนะครับซึ่งมือใหม่บอกเรียกว่าขับได้ง่ายมากเลยไม่ได้ฝืนนะครับแล้วตัวรถที่มีน้ำหนักที่200นิดแต่ขับยิงก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักขนาดนั้นนะครับตอนแรกผมคอมเนี่ยยังรู้สึกว่าน่าจะไม่ถึง200ด้วยแต่โอเคไปดูสเปคมัน200กว่านะครับแต่ก็เอาจริงก็ไม่ได้ถือว่าหนักวิ่งในเมืองใช้งานในเมืองค่อนข้างคล่องตัวนะครับต่างจังหวัดก็เดินทางระยะทางยาวๆเนี่ยยิ่งถ้าเป็นพวกตระกูล CBR ที่มันมีเปลือกก็ถือว่าไม่โต้ลมไม่ต้านลมก็ไม่เหนื่อยนะครับลากมาเสียงก็หวานด้วย4สูบเรียงนะครับซึ่งบางคนบอกว่าบางคนมักจะเอาตัวนี้ไปเทียบกับตัว Yamaha YZF R6 นะครับว่าทำไมราคาตัวนี้มันถูกกว่า R6 มันแพงจังจริงๆR6 มันเทียบกับตัวนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นคนละสไตล์กันถ้าเทียบตัวเนี้ยต้องเทียบกับตัว Ninja 650นะครับที่ดูแล้วเป็นเซกเมนต์ที่ใกล้เคียงกันน่าจะตัว R6 ต้องเทียบกับตัว CBR 600 Double R นะครับซึ่งเมืองไทยไม่ทำตลาดเพราะฉะนั้นจะไปเทียบกันก็ไม่ถูกโดยสิ้นเชิงบางคนผมเห็นเอามาเทียบกันหลายๆอย่างนะตัวรถมันเซตมาเพื่อโจทย์การใช้งานที่ต่างกันอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้บอกว่า R6 ต้องวิ่งแต่ในสนามอย่างเดียวหรือว่าตัวนี้ต้องวิ่งบนท้องถนนอย่างเดียวตัวนี้จะเอาไปวิ่งในสนามก็ได้ R6 จะมาวิ่งใช้งานไปโรงเรียนทุกวันหรือว่าไปทำงานทุกวันก็ได้ซึ่งก็เห็นใช้งานกันทั่วไปแต่โอเคโดยโจทย์แล้วอันนี้ยังเป็นอารมณ์แบบสไตล์สปอร์ตกึ่งทัวริงหน่อยแต่ R6 นั่นคือเป็นสายเซอร์กิตเลยก็คือเอาง่ายๆมันเป็นตัวเล็กจาก Yamaha YZF R1 เลยแหละซึ่งก็ต่างกันผมบอกว่าบางคนแบบมาเทียบก็ไม่น่าเทียบกันไม่ถูกเหมือนกันเทียบกันไม่ถูกเพียงแต่โอเคมัน600 cc กับ650 cc นะครับ R6 นั่น cc น้อยกว่าด้วยมาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยแล้วกันกุญแจยังเป็น immobilizer เหมือนเดิมนะครับหน้าปัดเรือนไม้นี่เหมือนเดิมเป๊ะนะครับเดี๋ยวฟังกันเสียงท่อในโฉมนี้นะครับบอกว่ามีการเปลี่ยนเรื่องตัวท่อจริงแต่ถ้าหลับตาแล้วกดสตาร์ทเนี่ยใช้คำว่าเสียงยังคงเหมือนในตัวโฉมปี 13-16 นะครับก็ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกอะไรมากโดยรวมก็ไม่ต้องพูดละผมว่าณตระกูล CBR 650F เป็นรถที่ณตลาดรถใหม่ตลาดรถมือสองเป็นที่ต้องการมากพอสมควรนะครับจากที่ผมขายมาอย่างที่ผมบอกอย่าว่าแต่โฉมนี้เลยโฉมเก่ายังไม่ค่อยจะจริงๆผมมีเข้ามาทุกอาทิตย์นะแต่ส่วนใหญ่จะอยู่อย่างที่บอกไม่เกินวันลูกค้าก็บางทีก็ให้โทรแจ้งว่ามีรถมาเขาก็โอนเงินจองจบหรือว่ารีบวิ่งมาดูรถแล้วก็จบไปมันเลยภายในวันอย่างรวดเร็วนะครับ CB ยังพอมีอยู่มันเป็นกระแสที่กลับกันนะแปลกกันเรื่องนึงนะถ้าช่วงประมาณ2 ปี 3 ปีที่แล้วจะสังเกตว่าราคาเนี่ยในมุมของรถตลาดมือสองนะครับรถใหม่ไม่ต้องคุยรถใหม่เนี่ย CBR ต้องแพงกว่า CB สปอร์ตต้องแพงกว่า Naked แต่ช่วงประมาณ2 ปีที่แล้ว
มือสองต้องใช้คำว่าราคาใกล้เคียงกันมากมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมจอด CBR 650F เนี่ยเต็มร้านเลยแต่ตระกูล CB ไม่มีมันสลับกันนะก็เหมือนอารมณ์ตอนเนี้ยซึ่งมันจะกลับกันระหว่างตัว CBR ไม่มีรถแต่ CB เต็มร้านแต่ในตัว2 ปีที่แล้ว CBR มีเต็มร้านแต่ไม่มี CB ก็เป็นฟีลที่แปลกไปมันก็อยู่ที่กระแสอยู่ที่เทรนด์นะครับว่าช่วงไหนกระแสมันมาก็เป็นรถมาง่ายซื้อง่ายขายคล่องแหละด้วยตัวรถที่ต้องใช้คำว่าไม่ค่อยจุกจิกแล้วก็ขับง่ายอย่าใช้คำว่าแรงไม่แรงหวือหวาบอกได้เลยว่าไม่ได้แรงหวือหวาแต่เป็นรถที่ขับแล้วสนุกมือใหม่ก็ขับได้ง่ายมือเก่าก็ขับแล้วสนุกนะครับซึ่งกำลังของ650มันเหลือๆแล้วแหละเหลือๆแล้วนะครับเดินท่ออะไรดีๆต้องใช้คำว่า100ปลายๆมันทำได้สบายแล้วแต่ไม่สนับสนุนให้คนขับรถเร็วนะครับก็พูดถึงโดยรวมการใช้งานทั่วไปบนท้องถนนละกันวอร์มมาโดยประมาณละเบิ้ลให้ฟังหน่อยว่าเสียงท่อเดิมเป็นไงนะครับคันนี้คือท่อเดิมจริงๆนะตัว CB 650F โฉม LED ที่ผมได้มาช่วงประมาณ3 เดือนได้มา 2-3 คันนะมีท่อเดิมคันหนึ่งมีไม่เชิงไม่มีท่อเดิมแต่ท่อเดิมนั้นผ่ามาก็เลยเป็นเสียงที่ค่อนข้างดังกว่าเขาเพื่อนนะครับแต่คันนี้ต้องใช้คำว่าเดิมจริงๆไส้ยังคงเดิมยังไม่ผ่านะครับเดี๋ยวมาฟังกันว่าเสียงเป็นไงอันนี้เดินไอเดิลนะครับไอเดิลตกมาประมาณ1,000 รอบละเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังว่าเสียงรอบสูงมันเป็นไงนะครับแม่4 สูบเรียงเสียงหวานยิ่งนักโดยประมาณนะครับหลายคนอยากฟังเสียงท่อแต่งในรถรุ่นนี้ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับลองเข้าไปดูใน YouTube Channel ของผมได้ต้องใช้คำว่าทำ CB CBR ไปหลายคันแล้วส่วนใหญ่มีแต่ท่อแต่งดังนั้นลองไปฟังดูว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับก็อารมณ์ต้องใช้คำว่าเสียงเหมือนกันเลยแหละไม่ว่าจะเป็นท่อยี่ห้อไหนอะไรยังไงนะครับโฉมมันต่างกันแต่พื้นฐานก็ยังคงคล้ายเดิม CC ก็ยังเท่าเดิม649 cc นะครับโอเคสำหรับเรื่องราคาอยากให้ทุกคนเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์นะครับ www.dbigbike.com เดี๋ยวผมจะเร่งทีมขายอัปเดตราคาหน้าเว็บให้นะครับเพราะว่าปกติรถและรูปจะมาหน้าเว็บก่อนแล้วผมถึงจะมาดึงมาทำนะครับแต่กลัวไม่ทันทำคลิปก็เลยดึงมาทำคลิปก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวส่งไปให้ทางฝ่ายขายเซ็ตราคาแล้วก็เขียนตารางผ่อนตารางดาวอะไรอยู่ที่หน้าเว็บนะครับ www.dbigbike.com อยากให้เข้าไปดูหน้าเว็บกันหรือว่าสำหรับคนที่เข้ามาแล้วบางทีอาจจะไม่ได้ดูเรียลไทม์ขนาดว่าผมโพสต์ปุ๊บแล้วดูทันทีลืมกดสั่นกระดิ่งที่หน้า YouTube Channel dbigbike นะครับมาดูต่อมาวันต่อมารถอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้แต่ก็ที่ร้านมี CBR และก็ CB 650F เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับฝากเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์ได้เลย www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำว่า Big Bike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับหรือไม่อยากพลาดรถใหม่เข้าไปกดไลค์ในแฟนเพจดีเจริญยนต์ได้ดีเจริญยนต์ภาษาไทยเลยนะครับก็ง่ายวันนี้โดยประมาณนะครับพามาชมนะครับเจ้าตัว CBR 650F โฉม Minor Change นะครับมันลุ้นกันผมยังลุ้นอยู่ว่าไม่รู้ว่า19จะเปลี่ยนเป็นแบบ all new หรือยังถือว่ายังคงใช้โฉมนี้ลากอยู่อีกกี่ปีนะครับยังไม่มีข่าวแต่ก็ถือว่าตัวใหม่มากระแสตัวเก่าก็ยังไม่น่าดรอปยังคงแรงอยู่ก็ยังไงติดตามกันไปนะครับโอเควันนี้เท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ